ถ้าจะให้สวยกว่านี้ก็นางฟ้าแหละครับอันนี้เสริมแหนบ20มิล2แผ่นครับขณะนี้ฝนตกด้วยนะก็ต้องขออภัยเรื่องเสียงนะครับเสริมแหนบ20มิลเข้าไป2แผ่นนะฮะชุดเดิมก็ทำให้สวยงามนะครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ฮะจะให้เพื่อนๆดูครับอยู่ตรงนี้เลยเดี๋ยวเราใส่ลูกยางนะฮะใส่ลูกยางรองแหนบเข้าไปสวยครับด้านหลังจะมีเหล็กรัดแหนบนะครับมีเหล็กรัดแหนบนิดนึงให้ดูครับเพื่อนๆครับนี่ครับแหนบ20มิล2แผ่นเดี๋ยวด้านหลังนะฮะและด้านหน้าเราจะใส่ลูกยางช่วยเพื่อป้องกันไม่ให้แหนบกระทบกันเสียงดังนะครับตรงนี้จะเกิดช่องว่างพอเราใส่ลูกยางรองแหนบเราจะเหลือประมาณแค่นี้ครับก็พูดง่ายๆเลยว่ามันจะเหลือช่วงเด้งอยู่หน่อยนึงนะครับทำให้รถเบานั้นขับนิ่มนะครับรถหนักก็บรรทุกได้สบายๆนะครับใส่ล้อแล้วก็ประมาณนี้สวยงามพระราม8ครับเหลือช่วงเด้งอยู่หน่อยนึงนะฮะเหล็กรัดแหนบครับหนาหนาใส่เข้าไปครับป้องกันเพื่อไม่ให้แหนบบิดนะครับเรียบร้อยครับผลงานของเราสวยมากเลยช่วงเด้งก็จะเหลือประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราใส่ลูกยางรองแหนบเข้าไปนี่ครับด้านหลังก็จะเหลือช่วงเด้งอยู่นิดหน่อยนะครับทำให้แหนบไม่กระทบกันเสียงดังนะฮะลูกยางรองแหนบแบบนี้เหนียวทนครับอันนี้ก็เป็นรถตู้ทึบครับถ้าไม่ใช่ตู้ทึบนะฮะผมทำรถเสร็จแล้วเนี่ยผมจะเทสให้ดูเลยว่ารับน้ำหนักได้ประมาณเท่าไหร่นะครับจัดทรงแหนบแบบนี้รับรองเลยว่า3ตันใส่ได้สบายๆนะครับตอนนี้เรายกรถขึ้นนะฮะเรายังค้ำขาอยู่แต่ถ้าเรายกไม่แรงขึ้นทั้งลอยเมื่อกี้นะครับทรงสแตนดาร์ดจะอยู่ประมาณเมื่อกี้นะครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับแหนบด้านหน้านะครับหัวแหนบจะอยู่ประมาณนี้นะครับหัวแหนบไม่ต่ำจนเกินไปนะเสริมแหนบ20มิล2แผ่นครับแล้วก็ชุดบนเราทำให้สวยงามนะครับแหนบที่เสริมไปจะอยู่ประมาณทรงนี้ครับอันนี้คือด้านหน้านะฮะแล้วก็ซุ้มล้อก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับแทบจะบอกว่าไม่สูงนะฮะอยู่ในทรงสแตนดาร์ดเลยนะครับเสริมแหนบ2แผ่นอยากบรรทุก3ตันนะครับสำหรับรถตู้ทึบนะฮะคันนี้เราจัดให้แล้วนะครับรถจะอยู่ประมาณทรงนี้ไม่สูงจนเกินไปและแน่นอนครับรถเบาเราต้องวิ่งนิ่มครับเสร็จช่วงล่างให้มีช่วงห่างช่วงเด้งกันนิดนึงนะครับนี่ฮะใส่ลูกยางรองแหนบแบบเหนียวๆทนๆกันเข้าไปเลยนะครับแล้วก็แหนบของเรานั้นจัดเรียงให้สวยงามตัดไล่ระดับให้สวยงามครับใส่ตัวรัดแหนบเข้าไปด้วยเพื่อป้องกันไม่ให้แหนบบิดเหล็กรัดแหนบของเราหนานะครับไม่งอง่ายแน่นอนครับเราใช้เหล็กหนาเลยนะครับใส่ตรงนี้เข้าไปนะฮะสวยงามครับคันนี้เอาไปวิ่งแบบนิ่มๆแล้วก็สามารถที่จะบรรทุกของได้สบายๆนะครับ2แผ่นสำหรับ20มิล2แผ่นครับใช้งบน้อยๆมาดูกันครับข้างนี้ก็เหมือนกันนะครับนี่ฮะด้านหลังก็มีช่วงเด้งให้สำหรับรถเบาๆนั้นขับนิ่มๆนะครับบางทีเพื่อนๆขับรถไปส่งของเนี่ยนะฮะรถหนักเพื่อนๆจะต้องมีแหนบเอาไว้สำหรับรองรับนะครับเป็นแหนบกระดานเอาไว้สำหรับรองรับการบรรทุกน้ำหนักนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆขับรถเบาวิ่งกลับบ้านแล้วเพื่อนๆก็อยากได้ทรงนิ่มรถเบาจะได้วิ่งนิ่มวิ่งสบายเราก็เซตให้มีช่วงห่างครับนะฮะทำให้แหนบชุดล่างแหนบชุดบนนั้นได้รับการยืดหยุ่นนะครับมีช่องเด้งช่องยืดหยุ่นให้เราจะได้ขับรถเบานิ่มครับนี่ครับเห็นไหมฮะรับรองเลยว่ารถเบาก็ขับนิ่มรถหนักก็ขับหนึบแน่นอน20มิล2แผ่นครับเพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะมาเสริมแหนบกับทางอุปริชาติทอลอยของเรานะครับก็โทรมาสอบถามได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ขึ้นอยู่ในคลิปเลยครับแล้วก็สามารถแอดไลน์มาถามได้นะครับส่งรถจะอยู่ประมาณนี้นะครับนี่โอเคให้เพื่อนๆดูว่าแหนบเราก็ไม่ต่ำจนเกินไปนะครับเราทำให้ต่ำเกินไปไม่ได้เพราะว่าเวลาบรรทุกของแล้วหัวแหนบก็จะลงมาอีกนั้นจะจิ้มดินง่ายนะฮะแต่ว่าแหนบ20มิลเนี่ยมีข้อดีตรงที่ว่าถ้าเราเสริม2แผ่นนะครับสามารถรับน้ำหนักได้เลย3ตันเนี่ยน่าจะรับได้สบายๆครับเพราะว่าผมเคยทำไปแล้วสำหรับรถ All New นะแค่แผ่นเดียวเนี่ยแบก2ตันได้สบายเลยครับนะฮะถ้าสำหรับ2แผ่นนี้แล้วก็ใช้ของเดิมซ้อนเข้าไปอีกนะครับทรงนี้นี่3ตันเขาบรรทุกได้นะครับหรือว่าจะ3ตันกว่านิดหน่อยได้แน่นอนการเสริมแหนบเพื่อให้รถหน้าไม่ลอยนะครับเพื่อให้รถเราขับดีนะฮะ
แล้วก็เดี๋ยวลูกค้าก็จะไปเปลี่ยนยางนะครับใช้ยางบรรทุกนะฮะตอนนี้เขายังใช้ยางตัวนี้อยู่อีกหน่อยนึงเขาจะไปใช้ยางบรรทุกแล้วครับตรงนี้เลยนะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะเสริมแหนบจัดทรงรถนะครับก็มาที่เราได้นะครับทักทายเข้ามาได้ผมแนะนำนะสำหรับรถทรงสูงนะครับแบบนี้จะขับง่ายนะครับขับนิ่มขับสบายนะครับสำหรับรถเบาๆรถที่ยังไม่ได้บรรทุกของก็จะมีช่วงเด้งให้นะครับแต่ถ้าเราบรรทุกของหนักแล้วนะครับแหนบกระดานชุดล่างนั้นเขาก็จะรับน้ำหนักทันทีแล้วก็สามารถบรรทุกน้ำหนักได้ตามที่เราต้องการอันนี้ลูกค้าตั้งโจทย์ให้เรารับน้ำหนัก3ตันกว่าๆนะครับเราก็จัดแหนบ20มิลให้2แผ่นเลยแล้วก็เอาของเดิมขึ้นมาซ้อนอยู่ใต้ล่างอีกระหว่างกลางเราก็ทำให้มีช่วงเด้งช่วงยืดหยุ่นนะครับโอเคนะฝากอุปริชาติพอลอยด้วยนะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะเสริมแหนบก็ทักทายเข้ามาได้นะครับหรือว่าแอดไลน์เบอร์ที่ขึ้นอยู่ในคลิปได้เลยครับอุปริชาติพอลอยครับรักนะจุ๊บๆบ๊ายบายครับ